วัสดีเจ้าวันนี้ยายบัวก็จะมาพอเป็นยกยอยกจำเนาะเจ้าเนาะเพราะว่าน้ำมาขนาดนักเลยเจ้าน้ำมายังนักเลยเจ้าเดี๋ยวเขาไปพอกันเนาะเจ้าเนาะเป็นจะได้กันก็ทั้งปูนก็มีเจ้าปูนเห็นเจ้าปูนเป็นกระไซกันปูนเนาะเจ้าเนาะมาพอกันเจ้าเราเป็นจะได้กันนักน้อยประมาณไหนเจ้าเนาะเดี๋ยวเขาไปพอกันเลยเจ้าป่าน้อยเจ้าป่าน้อยเป็นบ่เอาเนาะเจ้าเนาะเลยคอยพอไปแหมได้พอได้ป่าน้อยตัวหนึ่งเจ้าจับป่าน้อยตัวนึงกินกระเดียวเบาคอยเป็นสายอย่างนะเงี้ยหรอจับน้อยคอยเป็นไปหันน้ำกำลังมายังนักเลยเจ้าตั้งก่อนไม้ทั้งนี่ก็ลอยมานะเจ้าเพราะว่าตะคืนฝนตกนักเจ้าเนาะทั้งก่อนไม้อย่างมูนี่ก็ลอยมายังนักเลยเจ้าโอ้ปลาดุกเจ้าโอ้ได้ปลาดุกเจ้าโอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ได้ปลาดุกเนาะอาหารกันโอ้ตัวใหญ่เลยเจ้านี่โอ้เลยตัวน้อยเหรอหลอดไปด้วยนะเจ้าตัวน้อยได้แล้วเจ้าได้แหมแล้วป่าละบีเจ้าป่าละบีเจ้าเอาตัวใหญ่นะเจ้าตัวน้อยเขาก็ปล่อยไปเห็นเนาะนั่น2 ตัว 3 ตัวตัวน้อยตัวตัวนั้นรอดไปสุดแล้วรอดไปดึงละป่าอย่างนะเจ้านี่ป่ากวางป่าซิกเจ๊ก่อตัวใหญ่เลยเจ้าตัวน้อยหลอดปากแค่ขี้หมูตัวปากแค่เนี่ยเจ้าเป็นห้องปากแค่เจ้าโอ้ตกได้เหมือนกันนะเจ้า
ได้เห็นตัวแล้วเจ้านี่ได้เห็นตัวแล้วปัดเกลือเจ้านั่นตัวใหญ่ได้ฮะใหญ่ไหม